เมาส์ตัวนี้นะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์เนาะหนัก40 กรัมมาพร้อมดองเกิล 8K นะครับที่มีหน้าจอบอกข้อมูลทุกอย่างเลยมีเลขกำกับไว้ใต้เมาส์ทุกอันด้วยนะครับ Arbiter Studio X Vancer Akisu ตัวนี้เลยทุกคนซึ่งสำหรับผมนะผมคิดว่ามันเป็นเมาส์ไซส์เล็กที่ดีที่สุดในปี 2024 นะครับตอนแรกผมก็คาดหวังให้เป็นงั้นทุกคนแต่จริงแล้วมันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่มุมนึงมันก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันเจ้าตัว Akisu ตัวนี้นะครับมันเป็นการร่วมมือกันนะทุกคนระหว่าง Arbiter Studio ที่เขาผลิตคีย์บอร์ด Polar พวกนั้นออกมาเนาะแล้วก็ Vancer นะครับที่เขาเคยทำเมาส์แต่ก็ไม่ปังสักทีนะครับ Akisu นะครับมันมีความหมายในภาษาญี่ปุ่นโบราณว่าแมงปอนะครับทุกคนแต่จริงๆแล้วสมัยใหม่เขาอาจจะนิยมเรียกกันว่าทอนโบละมั้งแต่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าระหว่าง Akisu กับทอนโบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแปลว่าแมงปอเหมือนกันนะแต่ว่าคำไหนมันเท่กว่านะครับก็ต้องAkisu อยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นดีไซน์โดยรวมๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมาในธีมแมงปอนะครับจะเห็นว่าด้านใต้เมาส์มันก็เป็นแบบแมงปอตัวเบลเลอร์เลยทุกคนซึ่งมันเป็นแบบ 3D ด้วยนะคือมันมีแบบลึกตื้นมีบุ๋มอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็ดูสวยดีแล้วก็ดูแบบแตกต่างจากเมาส์ตัวอื่นดีนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลมว่ามันทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าทุกคนซื้อไปตอนนี้นะครับแล้วทุกคนลองจับดูทุกคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ยังไงวะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกแบบพลาสติกอะไรอย่างนั้นเลยอย่างน้อยๆก็ผมก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนำตัวนี้เนี่ยไปเทียบกับเจ้าตัว Sonic M2K เมาส์ฟิงเกอร์ทิปที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ของผมเหมือนกันเนี่ยตัวนั้นมันให้ความรู้สึกว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบแท้ๆมากกว่าจริงๆมันก็ไม่มีหรอกแบบแท้กับไม่แท้นะครับเพราะว่าคาร์บอนไฟเบอร์ยังไงมันก็เป็นคอมโพสิตอยู่ทุกคนคือเขาเอาเส้นใยไฟเบอร์นะครับแบบยืดหยุ่นได้เลยนะมาผสมกับแมทริกซ์ในรูปแบบของเหลวนะครับมาผสมกันจนเกิดมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือว่าอย่างที่ทุกคนอยู่บนเจ้าตัวนี้นั่นแหละซึ่งคาร์บอนไฟเบอร์โดยปกติแล้วนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าค่า fatigue resistant นะครับคือการต้านทานความงอหรือว่าจะเรียกง่ายๆภาษาคนบ้านๆว่าความแข็งแรงมันแล้วกันมันจะแข็งแรงกว่าพวกเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมนะครับแบบมันจะหักงอได้ยากกว่าเนาะแล้วก็น้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับก็นี่แหละคาร์บอนไฟเบอร์ของเขานะครับเพราะงั้นคาดหวังได้เลยว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูบอบบางแค่ไหนนะครับมีรูเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันแข็งแรงแบบแข็งแรงมากๆไว้ทุกคนคือมันทำให้เจ้าตัวคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตของแบบไฟนอลเมาส์ที่เขาทำออกมาเนาะดูหลอกเด็กไปเลยทั้งที่เขาก็หลอกเด็กอยู่แล้วอันนี้ยิ่งหลอกเด็กเข้าไปใหญ่เลยทุกคนถ้าเทียบกับเจ้าตัวAkisuตัวนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เพอร์เฟกต์ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าผมยังเจอปัญหาไซเบอร์เทิลที่มันมุชชี่แล้วก็มีขนาดที่มันเล็กอยู่เว้ยแล้วก็ตำแหน่งของมันมันแปลกๆชนิดหนึ่งเพราะว่าสมมติผมรีแลกคลอไปแล้วกันนะครับตำแหน่งที่ผมวางนิ้วโป้งไปมันจะอยู่ใต้เมาส์5เลยเว้ยแล้วผมเป็นคนที่บายสกิลไว้ที่เมาส์4เยอะนะครับเวลาผมจะแดดจะกระโดดเรสอะไรอย่างนี้เนี่ยผมก็ต้องเอื้อมนิ้วโป้งของผมลงมานะครับเพื่อกดเมาส์4ซึ่งเอาตามจริงมันน่ารำคาญที่ผมจะต้องแบบเอื้อมนิ้วลงมาเพื่อกดเมาส์ตลอดเวลาเก็ตปะแต่ว่าถ้าเกิดผมจับฟิงเกอร์ทิปไปเนี่ยก็จะหมดปัญหานี้ไปได้เพราะว่าตำแหน่งนิ้วโป้งของผมมันก็จะอยู่ตรงเมาส์4พอดีนะครับแต่ไงก็แล้วแต่มันก็ยังเป็นไซเบอร์เทิลที่มุชชี่อยู่ดีเว้ยจะเห็นว่ามันมีพรีแล้วก็โพสทาเรลที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แรงในการกดของเมาส์4กับเมาส์5เนี่ยก็ไม่เท่ากันทุกคนเมาส์4เนี่ยจะยวบมากแต่เมาส์5เนี่ยยวบไม่เท่านะครับแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับจริงๆก็ไม่เชิงเป็นข้อสังเกตหรอกแต่ว่าก็เป็นปัญหาสำหรับผมเหมือนกันก็คือตัวlooking ของเขานะครับมันเลื่อนง่ายมีสเต็ปมันแท็กทายก็จริงเว้ยแต่ว่าในการกดลงไปผมรู้สึกว่ามันใช้แรงในการกดเยอะไปหน่อยทุกคนซึ่งไอ้ปัญหา Saberton แล้วก็ Scoville อันนี้เนี่ยเขาออกแบตช์ใหม่มาแล้วนะทุกคนเขาจะแก้ปัญหาเรื่องความยวบของ Saberton แล้วก็น้ำหนักในการกดของตัว Scoville เนี่ยมันจะเบาลงมากๆเลยเว้ยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าทาง Mouse Innovation เขาจะเอาแบต2เข้ามาหรือเปล่ายังไงก็ไปถามเขาอีกทีแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นแบต1เนี่ยผมไม่รู้ว่านี่เป็นยูนิตของผมคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเขาออกมาแบต2แล้วเขาเคลมว่ามันแก้ปัญหานี้ได้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นหลายตัวแล้วทุกคนสำหรับแบต1นะครับแล้วก็ในส่วนของสวิตช์ M1 M2 เนี่ยเขาว่าใช้เป็น mechanical switch นะครับทุกคนเขาจะไม่ใช่พวกแบบ Omron optical ที่เขานิยมใช้กันในสมัยนี้เนาะแต่ถามว่าผมติดไหมผมก็ไม่ติดนะครับเขาว่าใช้เป็น Huano Dragon Clawสวิตช์นะมันจะเป็นแบบสีชมพูแล้วก็มีฐานสีฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะน้ำหนักในการกดมันก็กลางๆนะครับไม่ได้เบาแล้วก็แท็กทายเหมือนพวกแบบHono Blue Shell Pink Dot แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการกดที่โอเคผมไม่บ่นแล้วกันแล้วผมก็เชื่อทุกคนก็ไม่น่าบ่นเหมือนกันนะครับมันไม่ได้แย่แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมีพรีนะครับแล้วก็ Post Travel อยู่นิดนึงเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เล่นเกมที่ต้องแบบกดเมาส์ค้างอะไรอย่างนี้แบบเกมที่มันเน้น tracking อะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คลิกทีเดียวเลยในเกมแบบ Tactical Shooter นะครับ CS Valorant เนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวนะผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรเรื่องของ P แล้วก็ Post Travel นะครับส่วนไซส์ Play เนี่ยแทบจะไม่มีเลยเว้ยแบบนิดเดียวจริงๆทุกคน
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เปิดโลกของผมเลยแล้วกันก็คือเจ้าตัว Stock Feed ไอ้ Dot Feed ที่เขาติดกับตัวเมาส์มาเนาะตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบฟีดธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกมั้งแต่ว่ามันคือฟีดของ Unusual Way Sport นะครับทุกคนซึ่งถ้าทุกคนไม่รู้มันเป็นแบรนด์จีนนั่นแหละทุกคนที่ตอนนี้กำลังไฮป์กันมากๆนะครับในคอมมูต่างประเทศแล้วตอนแรกอ่ะผมใช้กับแผ่นผ้าผมรู้สึกว่ามันช้าแบบก็ไม่ได้หวือหวาอะไรก็ใช้งานได้ใช่ไหมแต่พอใช้กับกระจกอ่ะเสียงมันเงียบแบบเงียบมากๆแล้วมันก็สมูทมากๆเลยเว้ยทุกคนคือณจุดนี้ถ้าเกิดมีคนถามว่าพี่ใช้ดอทฟีอะไรคู่กับแผ่นกระจกดีนี่คือตัวแรกนะครับ Unusual Way Sport Silver Fox ตัวนี้เลยไม่น่าจะมีอะไรดีไปกว่าตัวนี้ณตอนนี้แล้วนะครับสำหรับแผ่นกระจกเนาะก็ถือว่าดีนะที่เขาแถมมาให้เลยตั้งแต่แรกนะครับส่วนเรื่องน้ำหนักของเขาเนี่ย40 กรัมนะแล้วก็บาลานซ์ออกมาได้ดีนะครับไม่รู้สึกว่ามันจะหนักไปทางด้านหน้าหรือว่าไปทางด้านหลังเลยเนาะคือตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ว่าถ้าเมาส์มันอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักประมาณ35จนถึงประมาณแบบ50จนถึง60 กรัมเนี่ยผมก็ไม่บ่นแล้วเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเมาส์มันเบาไปเช่นแบบ30 กรัมไปเลยผมก็ไปเพิ่มไปลดเซนในเกมนะครับแต่ถ้าเมาส์มันแบบหนักไปเลยผมก็ไปเพิ่มเซนในเกมให้มาทดแทนกันอะไรอย่างนี้เนาะคือน้ำหนักเมาส์มันอยู่ที่การปรับตัวมากกว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไฮป์อะไรเกี่ยวกับน้ำหนักอีกแล้วในเมาส์สมัยนี้นะครับแล้วก็เรื่องของโคตติ้งของเมาส์ตัวนี้เนี่ยผมลืมพูดไปตอนวัสดุตะกี้นะครับคือมันออกจะแนวแบบลื่นๆนิดนึงนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถึงกับลื่นเหมือนพวกแบบไฟนอลเมาส์อุลตร้าเอ็กตัวสีดำนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กริปปี้ถ้าพวกแบบไวเปอร์วีทริโปลัมซูแมเอ็กอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบนะถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันลื่นไปก็ติดกริปเทปที่เขาแถมมาให้ในกล่องก็ได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของรูปทรงเนี่ยอยากให้ดูตัวดองเกิลนิดนึงละกันนะครับอันนี้คือดองเกิล 8K แถมมาให้ในกล่องแล้วนะแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับว่าอินโฟบอกเราทุกอย่างเลยนะครับว่า polling rate เท่าไหร่เปิดหรือปิด motion sync ไว้ lip of descent เท่าไหร่ซึ่งไอ้ polling rate อะไรพวกนี้เนี่ยสามารถปรับที่ตัวใต้เมาส์ได้เลยนะครับส่วนรูปทรงของเจ้าอาคิสุตัวนี้เนี่ยคือมาเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะครับทุกคนถามว่าไซส์เล็กประมาณไหนมันจะพอๆกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Final Mouse Ultra X Cheetah หรือว่าไซส์ small ไซส์เล็กของทาง Final Mouse เขานะครับผมเป็นคนที่ชอบ Final Mouse ไซส์เล็กอยู่แล้วผมก็เลยรักเจ้าตัวนี้มากเว้ยในแง่ของรูปทรงนะครับซึ่งถามว่ามันเหมือนกันขนาดนั้นไหมก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันจริงๆอาคิสุเนี่ยจะมีความแคบของตัวเมาส์หรือว่าความคอดของทางด้านข้างของตัวเมาส์เนี่ยที่มันแคบกว่านะครับเวลาคุณจับลงไปคุณจะรู้สึกเลยว่าอาคิสุเล็กกว่าชีต้าหรือว่าไซส์ small ของทาง Final Mouse นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันเหมือนกันก็คือถ้าเกิดดูไปด้านหน้าจริงๆเนี่ยเจ้าตัวอาคิสุนะครับมันจะมีความโค้งหรือว่าความเทปเปอร์อินเข้ามาในตัวเมาส์เว้ยแต่ว่าถ้าเกิดไปดู Final Mouse Cheetah เนี่ยมันจะมีความบานออกนะครับคือมันส่งผลให้เวลาคุณจับปาล์มคลอหรือว่าจับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยไว้ทางด้านหน้าเนี่ยชีต้านะครับจะรู้สึกกว้างกว่าถ้าเทียบกับเจ้าตัวอาคิสุเนาะถามว่าในการใช้งานจริงมันแตกต่างกันแบบเห็นแบบสระสำคัญอะไรขนาดนั้นไหมผมก็คงตอบแทนพวกคุณไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนจับแบบนั้นเนาะแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับไอ้2สิ่งที่ผมบอกไปเลยก็คือความข้อของทางด้านข้างแล้วก็ความกว้างของทางด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับส่วนเรื่องของแบ็คฮัมอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยคือเป็นเมาส์เตี้ยๆแบนๆนะครับที่ถ้าเกิดคุณชอบให้เมาส์มันเต็มอุ้งมือมากเนี่ย2ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบแบบรีแลกซ์คลอจับหลวมๆหรือว่าจับพินเชอร์นิดหน่อยเนี่ย2ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเหมือนผมนะครับหรือว่าจะฟินกระถิบก็ได้ทุกคนเพราะงั้นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดเทียบเจ้าตัวคิสุตัวนี้กับ Final Mouse Cheetah เนี่ยในแง่ของวัสดุงานประกอบอะไรก็แล้วแต่คุณภาพของตัวเมาส์ตัวนี้คุ้มค่ากว่าเยอะมากๆเลยเว้ยแต่ถ้าเกิดพูดกันในแง่ของเชฟบางเดียวหรือรูปทรงเนี่ยผมยังเอมไปในทาง Final Mouse Cheetah มากกว่าเพราะว่าเมื่อผมใช้เข้ามานานผมก็เลยถนัดกว่ามั้งตัวนี้มันอาจจะแบบแคบไปนิดนึงอะไรประมาณนั้นมั้งผมก็นะถ้าเกิดรูปทรงเดียวผมก็ยังชอบ Final Mouse มากกว่าอยู่ดีนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งที่อยากจะเทียบหรือว่าจะพูดว่า2ตัวก็ได้นะก็คือเจ้าตัว ATK F1 Extreme แล้วก็ Hitscan Hyperlight ตัวนี้นะครับคือจริงๆแล้วมันมีความคล้ายๆกันอยู่แต่มันไม่ได้แบบ1 ต่อ 1โคลนขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบจับคลอจะ aggressive หรือว่า relax ก็ได้แล้วคุณอยากได้ความสัมผัสอุ้งมือนิดหน่อยหรือว่าไปจนถึงมากเนี่ย2ตัวนี้ยังไงก็ดีกว่าเจ้าตัวอาคิสุแน่นอนนะครับถ้าเกิดเอาไซส์มือ 16.5 เซนของผมเป็นเกณฑ์เนาะเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัว2ตัวนี้เนี่ยมันแบบมันเล็กกว่าสั้นกว่าแล้วก็แคบกว่ามากเลยเว้ยคือมันอาจจะเป็นเมาส์ที่เหมาะกับการจับฟิงเกอร์ทิปมากกว่าจับคลอแล้วกันแต่ถามว่าจับคลอได้ไหมมันก็จับได้แต่มันจะไม่มีทางรู้สึกเติมเต็มอุ้งมือคุณเท่าเจ้า2ตัวนี้แน่นอนเว้ยทุกคนเพราะงั้นนี่คือไซส์มีเดียม2ตัวนี้นะ
ตัวนี้คือไซส์ small นะครับสำหรับผมจะมองต่างก็ได้แต่ว่ามันให้ฟีลอย่างนั้นจริงๆเว้ยทุกคนตัวนี้มันเล็กมากนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าเจ้าตัวนี้มันเหมาะกับการจับแบบไหนไซส์ประมาณไหนนะครับคือถ้าเกิดเทียบกับพวกแบบเมาส์แบบในตลาดที่กัน G Pro X หรือว่าพวกแบบ Viper V3 Pro เนี่ยมันจะเล็กไปมากๆแบบมากๆเลยเว้ยทุกคนผมแนะนำว่าคุณไม่ควรมือเกิน17หรือ maximum ก็คือ18เซนนะครับถ้าเกิดมือเกิน18เซนขึ้นไปเนี่ยกริปเดียวที่ควรจับได้ก็คือฟิงเกอร์ทิปเท่านั้นเว้ยมันยากมากถ้าเกิดคุณมือใหญ่แล้วคุณจะมาจับคลอหรือว่าจับปาล์มบนเจ้าตัวนี้นะครับส่วนสเปคภายในเนี่ยเขาจะยังใช้เป็น PAW 3395อยู่นะครับคู่กับ Nordic 52840เนาะก็ไม่ได้เป็นสเปคที่ถือว่าท็อปไม่ได้เป็น3950แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่น่าจะบ่นอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นผมจะไม่ลงเรื่องของสเปคเทสอะไรเยอะละกันเอาเป็นว่ามันโอเคผมใช้งานมาเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่เห็นปัญหาอะไรนะครับแบตเตอรี่ที่ 4K ปิด motion sync ไว้นะจะอยู่ได้ราวๆ20ชั่วโมงบวกลงนิดหน่อยนะครับก็ประมาณ2 วันประมาณนั้นมั้งผมใช้งานวันประมาณ 6-7 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นสรุปกันแบบเร็วๆแบบที่ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับผมจะนิยามมาคิดสุดตัวนี้เนี่ยว่าเป็นเมาส์ที่เล็กที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วกันแบบในเมาส์ไซส์ทรงปกติไม่ใช่เมาส์ทรงแบบฟิงเกอร์ทิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าเกิดคุณเคยลองไฟน์เมาส์ไซส์ S มาแล้วเคยลองชีต้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเล็กไปแล้วเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบจับฟิงเกอร์ทิปแต่ยังอยากได้เมาส์ที่มันไซส์ปกติอยู่น้ำหนักเบาวัสดุดีแข็งแรงมากๆแบบเอาเป็นว่าเมาส์ที่ดี1ตัวสำหรับฟิงเกอร์ทิปแล้วกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆแล้วผมก็เอนจอยมันมากๆกันนะครับในการจับฟิงเกอร์ทิปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะจับคลอหรือว่าจับพินเชอร์เนี่ยก็จับได้แต่มือคุณต้องประมาณผม16เซนนะครับนี่แหละสรุปของเจ้าตัว Arbiter X Lancer Akisu ตัวนี้นะครับผมที่นี่การซื้อจากร้าน Master Innovation ไว้ทางด้านล่างแล้วกันเนาะวันนี้ไปก่อนนะครับ